รายการเพลงมาเอ็กเก่งน้ำปิงสวัสดีครับว้าวน้ำโมคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆเรียกร้องนิยามคำว่ารักที่มั่นคงมันผ่านแบบทุกอย่างมาด้วยกันแบบยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียกันได้อาจไม่ได้ติดวีนเพราะอารมณ์ไม่มั่นคง น้ำปิงเป็นคนบอกรักเก่งไหมเก่งไหมครับบอกรักเก่งไหมบอกรักเก่งไหมเนี่ยเขาถามว่าบอกรักพี่ไหม3 วิธีแสดงความรักสิ่งหนึ่งที่เราโหยหามาตลอดคือแบบอ้อมกอดอะไรแบบนี้เก่งน้ำปิงเนี่ยก็จะต้องแบบกอดกันหลังแบบที่เราทำงานเสร็จทุกวันการให้ของขวัญมึงฮะชอบให้ของขวัญมากในอีก10 ปีข้างหน้าเก่งน้ำปิงจะเป็นยังไงเรา2 คนน่าจะยังอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเรามีความฝันให้แบบเดินตามทางใช่เยอะเลยอีกนาน150 ปีนู่นและยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลงมาเอ็กเก่งน้ำปิงสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเมื่อกี้ตื่นเต้นเหรอฮะตื่นเต้นนิดนึงค่ะเพราะว่าว้าวน้ำโมคิดมาแล้วนี่คือซีนเปิดเริ่มเลยนะคะเริ่มกันเลยบอกเลยว่าเป็นอีกคู่ที่เรารอคอยและรอยขอออกมาว้าวรอจริงหรือเปล่าจริงค่ะคือตั้งตารอเลยเมื่อวานนอนไม่หลับทำไมฮะรอที่จะมาเจอวันนี้ไงแนะนำตัวก่อนดีกว่าว่าเป็นใครกันบ้างสวัสดีครับเก่งฮาริสครับว้านะโมสวัสดีครับน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองครับคู่นี้เป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนๆเรียกร้องกันมาแบบเรียกว่าอะไรครับขอกนป.ค่ะขอกนป.ค่ะเมื่อไหร่มาทีมจะร่วมงานกับกนป.คะแอดมินเราก็เลยทำงานทรงงานหนักมากตามไปทุกแอปทุกช่องทางไปจีบไปเตาะไม่รู้หรือเปล่าว่าเข้าใจผิดนะครับทำไมครับกนป.คือกล้องน้ำปิงนะจริงๆแล้วที่เรียกร้องอะที่เรียกร้องกันน่ะอ๋อหรอเป็นอย่างนี้หรอกนป.เนี่ยย่อมาจากเก่งยังไงน้ำปุ๋งค่อยสบายใจหน่อยเริ่มอัปเดตชีวิตกันหน่อยช่วงนี้ทำอะไรเป็นยังไงอยู่บ้างคะช่วงนี้ก็ล่าสุดเพิ่งผ่านคอนเสิร์ตมาฮะใช่ก็ไม่รู้ว่าพี่ๆได้ติดตามหรือเปล่าอยู่แล้วใช่ไหมขึ้นจอเลยเหรอขึ้นจอทุกวันว้าวขอบคุณครับผมก็เพิ่งผ่านคอนเสิร์ตมาก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยเป็นอีกหนึ่งอย่างที่ใฝ่ฝันที่อยากจะทำแบบนานแล้วที่แบบอยู่บนเวทีท่ามกลางแบบพี่ๆแบบเยอะมากอะไรแบบนี้แล้วก็ร้องเพลงให้ทุกคนฟังก็เป็นอีกพาร์ทหนึ่งที่ท้าทายของเก่งน้ำปิงครับใช่เขาจะเลิศอะเนาะเขาจะเลิศใช่ครับน้ำปิงก็เริ่มลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็ใช่แล้วก็เริ่มมีการเขาเรียกว่าเข้าตลาดหุ้นอย่าบอกว่าลงทองด้วยช่วงนี้ลดหนักเลยลงทองแต่เป็นหน้าทองอยากให้คนรักคนหลงวานะโมต้องถามเขาหรือเปล่ามาถามเราก็ไม่รู้ตัวเราไม่ได้สนใจครับเพราะช่วงนี้โฟกัสแค่เรื่องงานจริงๆนะทางเหินจะให้หลงไปกว่านี้อีกแล้วเหรอก็ต้องพักหายใจเลยอ่ะคือยิงกันรัวๆเลยอ่ะอะไรเนี่ยเขาให้อัปเดตผลงานมาพี่มิวอย่างเงียบอย่ายิ้มอย่างเดียวเราเป็นดาราแอบฟินอยู่ไงเพราะแบบไม่คิดว่าจะมายิงกันรัวๆขนาดนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะลงทุนในอสังหาไม่เอาจริงๆเอาแบบจริงๆเลยซีเรียสเลยใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็กำลังทำธุรกิจเลี้ยงปลากัดอยู่แต่ว่าน้ำปิงโดนเส้นเหมือนกันไม่โอ๊ยดีๆเลยก็คือว่ากลัวโดนไม้ทุบหัวมากเลยนะอยากใส่หมวกกันน็อกก็ตอนนี้ก็เต็มตัวครับที่จะแบบเขาเรียกว่าไม่อีกเหรอกดรีพอร์ตได้นะถ้ามีพูดอีกรอบกดรีพอร์ตคลิปนี้ที่มาทีแมคเขา
ละเล่นก็ มาไม่ใช่ช่องแบบช่องร้องเพลงเหรอเป็นช่องตลกเหรอ ไม่ใช่เอาจริงจังเดี๋ยวเขาหาว่าเราแบบ ขอโทษครับ ติดเล่นติดอะไรก็ มา จริงๆ ช่วงนี้ก็ค่อนข้างเตรียมตัวกับงานในอนาคตครับเพราะว่าจริงๆมีโปรเจกต์เข็มจิราต้องรอ Special EP ว้าว แล้วก็Magic Lover ฟิเฟียใช่ที่เล่นกับน้องก้องโทมัสแล้วก็โทมัสก้องไม่ยอมสินะมาเม้นสิแน่จริงโทมัสมาเม้นสิแน่จริงถ้าไม่ยอมอาจจะเม้นแล้วตอนนี้จริงๆนะ อาจจะเม้นแล้ว จริงๆตอนที่ได้เห็น ใช่ คลิปนี้ก็แล้วก็มีจิมมี่โอมด้วยฮะ ครับ อยากจะย้ายมาพูดถึงโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันสักหน่อย ก็คือเป็นเพลงมาเอกับเก่งน้ำปิงเนาะ อาจไม่ใช่คนหวานแต่รักฉันจะมั่นคงต่อให้เราแก่ลงฉัน อยากจะรู้ว่าตอนที่ได้ฟังเดโม ครับ เพลงนี้ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกว่าเสียงสูงมากเลยฮะ เดโมเสียงสูงมากเลยฮะ จริง ใช่ก็คุยกับน้องว่าแบบถ้าไปหน้างานแล้วเราจะดีลกับพี่ๆยังไงดีนะอะไรแบบนี้ใช่ก็จริงๆพอเห็นเนื้อเพลงแล้วแบบเฮ้ยเนื้อเพลงดีความหมายดีใช่ ใช่แล้วก็มันดูเป็นเพลงพี่เก่งนะหมายถึงว่ามันดูเป็นแบบมันมีความเป็นเขาอยู่ มันมีความซื่อๆเนาะ มันมีความซื่อจ้า มันมีความไม่มันมีคำว่ามันมีกิมมิคคำว่าเก่งอยู่ในนั้นบ้างอะไรบ้างแล้วเราก็รู้สึกว่าเพลงมันมีความแบบตรงไปตรงมา ครับ คือก็บอกตรงๆว่าเป็นแบบนี้นะเป็นประมาณนี้นะอะไรเงี้ยซึ่งมันลักษณะ personality เหมือนเขาแต่เราก็ไม่รู้ว่าตรงหรือเปล่าเพราะเราก็ไม่ค่อยได้คลุกคลีเท่าไหร่ โอ้ย โอ้ยโอ้ย ต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่พี่พัฒน์วรพัฒน์วงมีนเป็นคนแต่งค่ะ โอ้ยขอบคุณนะคะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ ได้ พัฒน์ เจอกันแล้วใช่ไหมได้เจอพี่วงมีนหลายคนมาก ใช่ ครับ เป็นแฟนคลับวงมีนอยู่แล้ว พูดได้ไหมนี่ พูดได้ พูดได้ไหมครับ พูดได้ใช่ไหมฮะ พูดได้เลยจ้ะ โอเคฮะ ก็ มาจะไม่ตัดออกใช่ไหม เดี๋ยวเราไปคัดออกที่หลัง ล้อเล่นพูดได้เพราะว่าพี่วงมีนก็คือเป็นหนึ่งในผู้บริหารของเรา จริงๆชอบทั้งพี่พัดทั้งพี่ปาล์มมาแบบตั้งแต่ติดตามผลงานมาแล้วใช่ ชอบเพลงด้วยครับ แต่อยู่ต่อหน้าเขาไม่กล้าคุยเขินครับผมน่าจะยังไม่รู้พี่พัดกับพี่ปาล์มน่าจะยังไม่รู้ งั้นเดี๋ยวหนูตัดขยี้เลยแล้วส่งคลิปนี้ไปให้พี่พัฒน์พี่ปาล์มโดยตรง โอเคแล้วอยากรู้ว่าตอนที่อัดเป็นไงบ้างเพลงนี้อัดยากไหมหรือว่าตอนที่อัดแบบนึกถึงอะไรอยู่บ้างไหม ตอนที่อ่านน่าจะเขาเรียกว่าเราก็ร้องตามความรู้สึกเลยครับแบบเล่าเรื่องเพราะว่าพี่ๆบอกให้เราแบบร้องตาม feelings ของตัวเองเลยแบบไม่ต้องยึดตามเดโมแบบทุกอย่างอะไรเงี้ยให้แบบร้องแล้วมันเป็นเวอร์ชั่นของเราที่เราอยากสื่อสารแล้วก็รู้สึกว่าเพลงมันมีกลิ่นอายความเป็นแบบเหนือบางอย่างอ่ะมันเหมือนเพลงคนเหนือมันเหมือนเพลงแบบฟีลให้ฟีลแบบพี่สาวครับตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับอะไรเงี้ยคือมันมีการแบบพูดไปแบบจริงใจอ่ะมันพูดแบบจริงใจว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ฉันเป็นแบบนี้อยู่นะแบบอาจจะแบบไม่ได้แบบดีมากแต่ตอนนี้ก็รักมั่นคงนะอะไรเงี้ยรู้สึกเป็นเพลงที่น่ารักก็เลยร้องไปในสไตล์ที่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะอะไรเงี้ยให้มันเห็นถึงความแบบจริงใจแล้วพี่เก่งอะครับ พี่เก่งนะ เก่งคล้ายๆกันฮะใช่เก่งรู้สึกว่าเก่งชอบความที่เนื้อเพลงแบบไม่ได้ซับซ้อนอ่ะแบบรู้สึกยังไงก็แบบเล่าออกมาแบบนั้นเลยอะไรแบบเนี้ยแล้วก็มันมีแบบมีกลิ่นความแบบซีเนมาติกอยู่ในนั้นแบบเวลาร้องเข้าไปแล้วมันจะเห็นภาพแบบชัดมากอะไรแบบเนี้ย ด้วยวาดนตรีด้วยอะไรเนาะมันมีความแบบต้องมีความเหนื่อยอ่ะรู้สึกแบบไว้มันดี แบบพอแบบดนตรีขึ้นมาก็จะนึกถึงเพลงที่แบบเป็นอันเดอร์กราวเพลงเหนืออะไรแบบเนี้ยฮะเพลงแบบนอกกระแสที่แบบเมื่อก่อนน่ะเก่งฟังเยอะอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกว่าอุ้ยชอบมากเลยครับ แล้วอยากรู้ว่ามีท่อนไหนของเพลงนี้ที่ชอบที่สุดไหม ท่อนไหน ชอบท่อนนั้นอาจไม่ได้ติดวีนเพราะอารมณ์ไม่มั่นคง เอาละถ้าเวอร์ชันนี้แม่ทำไงล่ะ เอ้าไม่ลองงี้แหละ แย่ละ แย่ละ พี่พัดงงเลยนะ จริงๆมีในหัวทั้งเพลงเลยเดี๋ยวไม่อยากพูดดีกว่า เดี๋ยวมันจะแมสเกินยังฟังเวอร์ชันปกติไปเวอร์ชันอันเดอร์กราวให้เก็บไว้ในใจน้ำปิงก็พอ ก็มีคนขอ ว่าเดี๋ยวเพลงนี้ออกไปเดี๋ยวค่อยเฉลยวันหลัง อะไรนะ 3 2 1อาจไม่ได้ ติดอาจไม่ได้ติดวีนเพราะอารมณ์ไม่มั่นคง เพ
เพลงนี้ก็มอบให้หลายๆคนนะครับที่อาจจะต้องเติมหวานอาจจะต้องเติมหวานเพราะอารมณ์ไม่มั่นคงอีกท่อนหนึ่งแต่ของจริงไม่ใช่แบบนี้นะจ๊ะ ไม่มีให้หาฟังไม่ต้องเปิดในแอคเคาท์ไหนไม่มี ถ้าอยากมีก็คอมเมนต์มาแล้วเดี๋ยววันหลังเราก็ยังไม่มีเหมือนเดิม ถ้าอยากฟังนี่ไปฟังออริจินอลได้ Original ครับผม เอาจริงปะคือเก่งน้ำปิงตลกมากเลยนะคือไม่คิดว่าจะตลกขนาดเนี้ย ไม่จริงครับไม่เป็นคนจริงจังมากเลยนะ ปกติ เนี่ย ดีท้ออย่างเดียวฮะ คืออยากรู้ว่า2คนเนี้ยเจอกันครั้งแรกอะ ครับ รู้สึกว่าแบบแต่ละคนนิสัยยังไง เอาแล้ว first impression อะ First Impress เหรอฮะรู้สึกว่าเขาดูสูงส่ง ดูเป็นคนมีความรู้มีภูมิฐานเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะตอนที่เราเข้ามาเขาบอกว่ามีน้องคนนึงที่แบบเรียนนิเทศจุฬาแล้วเราเรียนครูมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเขาจบมาในสายแบบสายงานเขาจริงๆอะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบดีกรีดีนะเนี่ยอะไรแบบเนี้ยใช่แต่ตอนนั้นแบบแทบจะไม่ได้คุยกันเลย เพราะว่าตอนไลฟ์อัพก็คือโดนจับมาแล้วก็เดินไลฟ์อัพแล้วออกไปเลยออกไปโชว์ตัวเลยไม่ได้คุยกันเลย น้ำปิงล่ะคะ ไม่มีเลย น้ำปิงล่ะพี่เก่งเป็นยังไง ครั้งแรกเลยเหรอครับครั้งแรกเลยรู้สึกว่าคือแค่เห็นแล้วรู้สึกว่าอุ้ยคนนี้ตอนแรกนึกว่าเป็นลูกครึ่งเพราะว่าตาเขาเป็นสีน้ำตาลมันแบบว่าเราก็งงว่าใส่คอนแทคเลนส์หรือว่าตาสีปกติหรืออะไรเพราะว่าตอนนั้นคือแบบเราไม่รู้จักเขาเลยถ้าบางคนจะบอกว่ารู้จักจากไวรัลที่แบบครูหล่อบอกต่อด้วยหรืออะไรเงี้ยคือแต่นั้นปิงยังไม่เคยเห็นเขาเลยเพิ่งเคยเห็นวันนั้น ก็มีความบังเอิญแต่ก็ต้องเดินตามเขาก็เลยได้เห็นบ่อยเพราะว่าเขายืนอยู่ข้างๆวันไลฟ์อัพพอดีเป็นความบังเอิญมากเพราะจริงๆอยากยืนคนเดียวแต่ว่าเขาบังคับให้ยืนตรงกลางเพราะว่ามีเพื่อนไปด้วยก็เลยแบบได้ยืนข้างกันอะไรเงี้ยแต่มองย้อนกลับไปก็เขานิ่งกว่านี้มากทุกวันนี้คือเป็นเวอร์ชันอัปเดตแพทครั้งที่ 80,000 อ่ะ 80,000 แพทที่ 80,000 ตอนนั้นยังเป็นแพทยังไม่มีใครพัฒนาเลยยังไม่มีนักพัฒนาเข้ามาแบบอัปเดตแพทยังเป็นเวอร์ชันแบบเหมือนแบบถ้าเป็นหมาน้อยเป็นหมาน้อยระบบปิดคือยังเป็นโกลเด้นที่แบบเป็นเวอร์ชันไม่คุยกับคนนะไม่เล่นกับคนอ่ะเป็นโกลเด้นที่ไม่ได้ออกไปวิ่งในสนามหญ้าเป็นโกลเด้นที่แบบ introvert เพราะพอเล่นด้วยคือเห่าด้วยไงเป็นฟิลไม่หน้าตาไม่ค่อยรับแขกคือมันแบบนิ่งๆมันแบบเท่ๆกึ่งๆแล้วพอรู้จัก แบบติ๊ กั ก น เก๊ก แล้วมุมมองมันเปลี่ยนไปไหม ก็เปลี่ยนไปเยอะนะเพราะว่าเขาเป็นคนที่มี energy แบบ positive เยอะแล้วเมื่อก่อนเราเป็น negative ไงเราคิดลบบวกไม่เอาหารไม่เอาลบอย่างเดียวตามนั้น นั่นแหละก็รู้สึกว่าเขาแบบ positive อ่ะน่าสนใจแล้วน้ำปิงล่ะคะพี่เก่งพอรู้จักกันมาเนี่ยพี่เก่งเขาเปลี่ยนไปไหมจากครั้งแรกที่เราแบบเจอเปลี่ยนมากเลยครับเพราะว่าเหมือนพอเริ่มรู้จักแล้วเขาก็เริ่มแสดงด้านที่แบบความเป็นเด็กออกมาอะไรเงี้ยซึ่งปกติเขาไม่ค่อยทำเราก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่ก็รู้สึกว่ายิ่งอยู่ไปก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาแปลกขึ้นทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นความอะไรใหม่ๆดีเหมือนเราได้ลุ้นว่าวันนี้เขาจะเป็นยังไงเขาจะแบบทำอะไรอะไรเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งคือเขาค่อนข้างเปิดใจให้น้ำปิงที่จะแบบที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพราะว่าเราเป็นคนที่อัปเดตเทรนด์ทุกอย่างไวเราเล่นรายการตลกออนวันนี้อีกวันหนึ่งเราพูดได้ทั้งรายการแล้วเรารู้จักมีมนี้ในวันนี้พรุ่งนี้มาแล้วเล่นแล้วเขาเองก็ต้องอัปเดตให้ทันอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเขาน่ารักขึ้นสดใสขึ้นแบบไม่ใช่แค่น้ำปิงแต่ว่าพี่แฟนคลับก็น่าจะรู้สึกเหมือนกันทีนี้อยากจะกลับมาพูดถึงโปรเจกต์ที่เราทำร่วมกันเนาะด้วยความที่เพลงของเราเนี่ยชื่อว่ารักฉันจะมั่นคงอยากจะถามทั้งคู่หน่อยว่านิยามคำว่ารักที่มั่นคงของแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงคะนิยามคำว่ารักที่มั่นคงแหละสำหรับเก่งนะในตัวเก่งใน personal เก่งรู้สึกว่ารักที่มั่นคงต้องเป็นรักที่มันผ่านแบบทุกอย่างมาด้วยกันแบบค่อนข้างเยอะแล้วอ่ะมันเห็นแบบทั้งข้อดีทั้งข้อเสียไม่มีนะไม่มีข้อเสียมันก็มีบ้างคนเรามันก็ต้องมีข้อทั้งข้อดีข้อเสียใช่แซวเล่นรู้สึกว่ามันสามารถแบบยอมรับทั้งข้อดีข้อเสียกันได้มันพอมันมีปัจจัยอื่นเข้ามาในเส้นทางของความรักของเราอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่เกิดการแบบวอกแวกหรือว่า
รู้สึกไม่มั่นใจในตัวคุณจังเลยทำไมคุณถึงแบบคิดแบบนี้อะไรแบบเนี้ยก็จะมีเสียงในหัวที่แบบทำไมถึงคิดกับฉันแบบนี้ฉันไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะเกิดการจัดกันขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันจะไม่มีคำนี้ในหัวเลย มันจะมีแค่คำว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรแบบเนี้ยมันต้องเกิดการแบบทอล์กกันอะไรแบบเนี้ยใช่ แล้วน้ำปิ้งล่ะครับนิยามคำว่ารักที่มั่นคง โอ้ยากมากเลยอะคิดว่าน่าจะเป็นการยอมรับในข้อดีข้อเสียอย่างที่บอกแล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นเลยคือ เรารู้สึกว่ามันคือการรักในความน่าเบื่อนั้นอะเขาเรียกว่าเวลาที่เรารักใครสักคนเนี่ยเรารักอะไรสักอย่างอะแล้วมันรักจนไปถึงจุดที่ความรู้สึกว่าเรารู้สึกว่าเราเบื่อสิ่งเนี้ยหรือมันไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นมากขนาดนั้นอะอันนั้นคือมันแสดงว่ามันอยู่ในระยะที่แบบยาวนานระยะหนึ่งแล้วอะซึ่งปิงมองว่าการที่เรารักใครสักคนจนเรารู้สึกสบายใจจนรู้สึกบางทีเรารู้สึกเบื่อเนี่ยมันคือความเซตเทิลที่แบบมันคือความมั่นคงนั้นถ้าเกิดมันยังหวือหวามันยังตื่นเต้นต้องสับเปลี่ยนอะไรตลอดเวลามันจะเป็นความรักอีกแบบหนึ่งที่อาจจะไม่มั่นคงอาจจะโดปามีนสูงมากแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปแต่ว่ารักที่มั่นคงมันคือรักที่แบบรักไปเรื่อยๆรักในความเบื่อนั้นรูทีนเดิมๆอะไรแบบนั้นนะครับคือรักที่มั่นคงสำหรับน้ำปิงคุณเข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจ เข้าใจพี่เข้าใจไหม เข้าใจค เข้า รับ ใจค่ะ และนี่คือนิยามคำว่ารักที่มั่นคงใน มั่นคง สำหรับเก่งน้ำปิง เนี่ยปกติก็จะดีฟทอล์กกันแบบเนี้ยฮะ โคตรเลิศ ใช่ ดีนะ ไม่มีแบบตลกไม่มีไม่ขายครับ ต้นเทปนะคะ ทุกคนย้อนไปดูนะ ครับ อยากรู้ว่าในความสัมพันธ์อะเราเป็นคนบอกรักเก่งไหม ความสัมพันธ์กับใครฮะ เอาทั่วไป บอกรักในโมเมนต์ที่รู้สึกว่ามันพิเศษและน่าจดจ พูดยากคนนี้พูดคำว่ารักยากอยู่ ำจริงเหรอก ำลังพยายามฝึกอยู่ แล้วเคยได้ยินไหมเคยได้ยิน จริงเหรอ คุณร้องไห้ไง อินเสิร์ตเลย อยู่บนเวทีตาแดง งั้นก็อินเสิร์ตแบบ4คนขึ้นด้วยกันเลย ไม่แต่จริงๆมีโมเมนต์ที่เขาร้องที่เขาบอกเยอะ แต่บางทีมันไม่ได้ออกสื่อไง ก็ได้เห็นเท่านั้นแหละทางบ้านนะ แล้วน้ำปิงล่ะ น้ำปิงเป็นคนบอกรักเก่งไหม เก่งไหมครับ บอกรักเก่งไหม รักเก่งไหม เนี่ยเขาถามว่าบอกรักพี่ไหม แล้วบอกไหมล่ะ ตอบ บอก สิ คุณ ต ไหม อบสิเขาถาม ไม่คุณได้ยินไหมล่ะ เขาถามน้องไม่ได้ถามพี่ ก็เป็นคนบอกรักเก่ง เก่งฮลิตด้วย ไม่แต่ไม่ได้บอกแบบพร่ำเพื่อหมายถึงว่าเราก็ต้องเป็นคนที่บอกรักอยู่แล้ว ใช่ คือ จ๊ะอะไรพูดก่อนเลย พูดก่อนเลย ไม่น้ำปิงอ่ะเป็นอีกหนึ่งคนที่เขาเรียกว่า เรามักจะใช้คำว่ารักหรือการบอกรักเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแบบเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้กับคนที่สเปเชียลคนพิเศษอยู่แล้ว เช่นแบบคนในครอบครัวแบบเพื่อนพี่น้องที่สนิทหรือว่าทุกสถานะที่เรารู้สึกว่าโอเคเราได้รับความรักเราก็อยากมอบความรักนั้นกลับไปให้ในนั้นแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายมากซิมเปิลมากแต่ว่ามันเหมือนเป็นการแบบยืนยันกับคนคนนั้นจริงๆว่าเฮ้ยเราแบบเรารักคุณนะอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไม่อยากเสียดายโอกาสสมมติว่าเรารู้สึกว่าเรารักพ่อรักแม่มากเราก็ไม่อยากมานั่งรีเกรสวันหนึ่งที่เขาไม่อยู่แล้วเราแบบไม่มีโอกาสได้บอกรักเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นก็เลยแบบพยายามบอกทุกคนทุกครั้งที่จะบอกได้รู้สึกว่าอยากให้มันเป็นคำที่แบบง่ายและซิมเพิลที่สุดอะไรเงี้ยครับ น่ารักมาก งั้นอยากรู้ค่ะ อยากขอ3วิธีแสดงความรักฉบับเก่งน้ำปิงหน่อย 3 วิธีแสดงความรักใช่ไหมฮะ อยากรู้เลยเนี่ย อย่างแรกเลยที่รู้สึกว่าพอโตมาแล้วแบบเราได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างคือ1เลยคือกอด เพราะว่าเรารู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่เราโหยหามาตลอดคือแบบอ้อมกอดอะไรแบบเนี้ยใช่ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการแสดงความรักที่แบบน่ารักมาก เอ็นดู ใช่ครับ ก็อย่างที่2น่าจะการที่เราทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อใครสักคนแบบอย่างเต็มที่จริง ๆ เพื่อที่มันไม่ได้ออกมาแค่คำพูดที่แบบเราแบบต้องการสื่อไปถึงเขาอะไรแบบเนี้ยมันรวมถึงการกระทำรวมถึงแบบหลาย ๆ อย่างหลายองค์ประกอบที่แบบทำให้เขารู้อะไรแบบเนี้ยข้อที่3น่าจะการให้ของขวัญมั้งฮะเหมือนกับอ้อมก่อนเลยเพราะรู้สึกว่าโตมาเพิ่งรู้สึกว่าการที่แบบให้ของขวัญกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันเป็นการบอกรักที่แบบน่ารักมากใช่ฮะมันสเปเชียลมากครับ เขามีลูกเล่นนะลิศ แล้วเราล่ะ น้ำปิงล่ะคะ ของน้ำปิงก็
ถ้าพูดถึงวิธีการบอกรักก็พูดแบบเบสิกเลยคือ ก็มี love language ที่แบบชัดมากโอ้จ้าก็มี love language ชัดมากๆคือหนึ่งเลยคือ skinship เป็นคนที่ถ้าใครได้เข้ามาใกล้ชิดหรือเข้ามาสนิทด้วยหรือว่าเข้ามาอยู่ในเซฟโซนในพื้นที่ปลอดภัยแล้วเราไว้ใจ เราก็จะเป็นคนสกินชิปเราก็จะบอกทุกคนเลยว่าเฮ้ยเราไม่ได้ทำสิ่งนี้เพื่อแบบเฟลิร์ตคุณหรือว่าแบบอะไรก็ตามนะหมายถึงว่าเราปกติเป็นคนที่รู้สึกว่าพอรู้สึกสนิทกับใครหรือว่ารู้สึกว่าโอเคเราเปิดใจให้เขาแล้วเราจะอยากแบบใกล้ชิดเราจะอยากแบบแตะตัวอยากจะแบบชอบกอดชอบอะไรกันรู้สึกว่ามันได้ทำให้เราได้เสริมพลังกันอะไรกันนะอย่างเช่นการกอดไงเก่งน้ำปิงเนี่ยก็จะต้องแบบกอดกันหลังเรื่องไม่ใช่กอดกันดีเป็นถึงว่าแบบให้กำลังใจกันหลังแบบที่เราทำงานเสร็จทุกวันเพื่อแบบเป็นเหมือนหนึ่งในสิ่งที่โอเคบุ๊กมาร์กว่าโอเควันนี้เราโอเคแล้วนะทำได้ดีแล้วนะอะไรเงี้ยครับไม่ว่าวันนั้นมันจะดีหรือร้ายหรือยังไงเราถือว่าเราผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยก็จะทำอย่างที่สองเลยคือ word of affirmation ก็คือเป็นการยืนยันทางคำพูดก็จะชอบบอกรักคนอื่นอย่างที่เคยบอกนะครับบอกว่าแบบว่าอุ้ยแบบขอบคุณนะขอโทษนะอะไรเงี้ยเป็นวิธีที่เรารู้สึกว่ามันแบบแสดงถึงการแบบcaring อ่ะก็เป็นคน caring ทางคำพูดมากๆแบบพยายามคิดก่อนพูดเสมออะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบนั้นส่วนอย่างที่3ก็ให้ของขวัญเหมือนกันชอบให้ของขวัญมากคือไม่ได้มีกระตังอะไรเยอะด้วยนะแต่บางทีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นแบบโมเมนต์พิเศษที่เราแบบเราได้รับของแล้วเราเลือกอย่างดีอ่ะเราเคยเป็นคนที่เคยอยากได้ของขวัญมาก่อนเราเลยรู้ความรู้สึกว่าวันหนึ่งคนที่มันอยากได้แล้วมันได้รับอ่ะมันแฮปปี้มากก็เลยอยากเป็นคนให้บ้างหลังๆก็เลยแบบชอบคิดว่าคนนี้เขาอยากได้อะไรถึงแม้มันจะไม่ได้แพงมากแต่ก็แบบอยากจะมาคิดว่าแบบมันเหมาะกับเขาอะไรเงี้ยแล้วคนได้รับน่าจะชอบนั่นก็คือแบบ3วิธีบอกรักของน้ำปิงครับน่ารักมากน่ารักมากทั้งคู่เลย เดี๋ยวเรามาอันนี้เป็นอะไรพี่มิ้ว เป็นเกมสนุกคลายเครียดกันหน่อยกับช่วงมาพิกวันชาเลนจ์กับหัวข้อใครจุดมากกว่ากัน โอเค เดี๋ยวเราจะมีหัวข้อมาให้อย่างเช่น ใครชอบเต้นมากกว่ากัน และถ้ารู้สึกว่าเป็นใครให้ชี้ โอเค ไปที่คนนั้น นะคะ รู้เลยว่า เลยเหรอ รู้เลยว่า โอเคนั้นเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลย ครับ ใครขี้หึงมากกว่ากัน1 2 3ให้เรียกว่าผลเป็นเอกฉัน ผ ท์ ม เลย ม ล่ะ อบตัวกับคุณตำรวจเลยฮะ ยังไง ก็ไม่มีอะไรก็ขี้หึงใช่ฮะ เวลาพี่เก่งหึงเขาเป็นยังไง เขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงออกว่าหึงเท่าไหร่ เราก็ไม่รู้เนาะเราก็ไม่รู้ว่าเคยโดนห่วงโดนหึงหรือเปล่า แต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จะไปแสดงความหึงกับคนอื่นอะไรเงี้ยใช่แล้วเราก็ค่อยได้ยินมาอีกทีนึงหรือเปล่า จริงไหม จริงไม่ คะ จริงไม่รู้อาจจะเป็นข่าวโคมลอย แล้วจริงไหมคะ ก็ เราขี้หึงจ ต้ ริ องไปถามแหล่งที่มา นะ อ้าว แต่น่ารักนะน่ารักเขาหึงได้น่ารักดี งั้นเราไปข้อต่อไปกันเลยดีกว่า ได้เลยครับ ใครง้อเก่งมากกว่ากัน1 2 3อ้าว เก่งว่าพอๆกัน เขาพอกัน ใช่ เราจะดูก่อนว่าใครแบบใครเป็นต้นต่อ ใครเป็นเจ้าตัว ใคร เรื่องต้องมีต้นเหตุนะ ใช่ ตัวต้นเรื่องเราจะไม่แบบ ตัวต้นเรื่อง เราจะไม่โดยไม่มีเหตุผลเนี้ยเพราะว่าค่อนข้างโตทั้งคู่ก็เลยแบบดูก่อนสมมติวันนี้พี่มาทรงแบบทรงกริ้วมากอะไรเงี้ย เราสัมผัสได้เนาะ คนรอบตัวไม่ได้ผิด มัน อะไร จะสัมผัสได้ อะไรเงี้ย เนาะมีมวลเนาะ มันจะสัมผัสได้มันจะงงว่าเป็นอะไร เป็นอะไรจ้าอะไร บางที เงี้ย บางทีมันก็จะติดร่างเก่ามาบ้าง ร่างที่แบบแพท 1.0 ตอนนี้อาจจะเป็นแบบแพทละ80,000 แพทที่ 80,000 โอเค ใช่ส่วนวันไหนถ้าเรารู้สึกว่าเรางอนเยอะไปเราก็จะเป็นคนบอกเขาเองขอโทษนะอะไรเงี้ยก็อยากให้ทำให้มันเป็นเรื่องง่ายๆ เพราะว่าเหนื่อย เหนื่อยจะต้องงอนง้อกันเหนื่อยแล้วพลอยไปคุยกับคนอื่นไป ใครชอบแอบมองอีกฝ่ายมากกว่ากัน1 2 3 น่าจะถูกมอบด้วยหลักฐาน อ๋อหลักฐานนี้ ใช่หลักฐานเต็มโซเชียลทุกแพลตฟอร์มไปหมด แต่ก็รู้สึกว่าเราก็ไม่รู้นะครับไม่ค่อยสังเกต แต่ก็ ครับ รู้สึกว่าน้ำปิงก็มีมองเขาบ้างนะแต่ก็รู้สึกว่าหลักฐานในอินเทอร์เน็ตมันเป็นพี่เก่งมากกว่า พี่เก่งเหมือนกันครับ ข้อต่อไป ใครเขินง่ายมากกว่ากัน1 2 3เขินง่าย จริงไหมเราชี้ตัวเองด้วย รู้สึกว่าค่อนข้างชัดเจน แต่พี่เก่งเขาก็แต่ไม่เท่าน้ำปิงอ่ะคืออย่างน้ำปิงเนี่ยถ้าเกิดว่าเขา
แกล้งหรือว่าเขาเล่นหรือว่าอะไรเงี้ยแล้วมันจะมีความแบบต่างๆใดๆที่เราจะรู้สึกเขินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นง่ายมากเพราะว่าเป็นคนที่เขินง่ายอยู่แล้วเป็นแบบเด็กขี้อายครับจริงๆไม่กล้าคุยกับคนอื่นเลย ครับ ใช่ก็แบบพอมาเจอเขาเนี่ยก็มีเขินบ้าง นิดหน่อย ก็จะเกิดอาการหูแดงบ้างอะไรบ้าง พี่เก่งยืนยันไหมคะว่า ยืนยันฮะ คือไม่เถียงเลยเหรอ ไม่เถียงไม่เถียง ก็ เขาชอบมาเล่น ชอบ มา มา เล่น แกล้ง กับความรู้สึกไง ครับ เหงาแต่ว่าฉันไม่ได้ง่าย อุ้ยทันทุกมีมจริงๆอ่ะทันทุกไวรัลจริงๆอ่ะข้อต่อไปใครเป็นฝ่ายตามใจมากกว่ากัน1 2 3ต่างคนต่าง ทำไมอ่ะ ฮะพี่เนี่ยตามใจน้ำปิงเยอะที่สุด น้ำปิงเนี่ย แล้ ตาม ว ใจพี่เก่งจ้า โอ้โห ยังไง น้ำปิงอยากได้อะไรอยากทำอะไรได้ทุกอย่าง ใช่เหรอ ใช่ น้ำปิงว่าหลังๆน้ำปิงตามใจพี่เก่งมากกว่า ไม่นะ พี่เนี่ยตามใจปิงล่าสุดไปซื้อของไง ซื้อของอะไรอ่ะ โอ้ ตอนไหน เอาละ เขาถ่ายกันทั้งห้าง อ๋อ ไม่แต่หลังๆน้ำปิงรู้สึกว่าถ้าเขาอยากไปกินอะไรเขาอยาก ครับ ทำอะไรเขาอยากยังไงเราจะตามใจเขาอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบวันนั้นเรามีแพลนจะไปดูละครเวทีอยู่แล้ว แต่อยู่ๆเขาก็อยากได้รองเท้าสตั๊ดขึ้นมา เราก็เลยไปส่งเขาซื้อรองเท้าสตั๊ดก่อนแล้วค่อยไปดูละครอย่างเงี้ย ไม่รู้มันเป็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่เขาอาจจะไม่สังเกตแต่ว่าสมมติเลือกร้านอาหารวันนี้อยากกินขนมจีนแล้วก็โอเคกินขนมจีนด้วยได้อะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยขัดใจ ก็จะแบบได้เลยแบบเอาที่แฮปปี้อะไรเงี้ยครับ น่ารัก เฮ้ย เนี่ยขี้เขินคนขี้เขินยืนยันตรงนี้เลย และนี่ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับมาพิกวันชาเลน เย้ เห็นบอกว่าชอบดีฟทอล์กนะเรากลับมาดีฟทอล์กกันซะหน่อย ว่าแบบว่าวันนี้เรามาทำเพลงเป็นฟีลว่ารักฉันจะมั่นคงเนาะมันสื่อถึงความรักที่มันแบบยาวนาน อยากรู้ว่าเก่งน้ำปิงเนี่ยมองว่าในอีก10 ปีข้างหน้า เก่งน้ำปิงจะเป็นยังไง 10 ปีข้างหน้าเหรอ ครับใช่ เก่ง อาจจะเป็นพ่อค้าขายนมครก อ๋อ แล้วน้ำปิงอาจจะเป็นพ่อค้าขายน้ำมะพร้าวอยู่ร้านข้างกันเพราะเก่งชอบกินนมครก อย่างนั้นเลยเหรอ ใช่น้ำปิงชอบกินน้ำมะพร้าวไง อุ้ย ก็คือเป็นเจ้าของกิจการ ก็คือทำธุรกิจ นั่นแหละ อีกแล้วนั่นเองว่าอนาคตเราสองคนน่าจะยังอยู่ในแถวๆนี้แหละ แถวไหนอะ เขาให้ดีฟทอล์กคุณก็พูดไปเรื่อย โอเค ตอนให้พูดไปเรื่อยก็ดีฟทอล์กโอ๊ยเสียงในหัวชาวเน็ต ไม่จริงเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นก็จริงๆรู้สึกว่าเราสองคนน่าจะยังอยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นอะไรที่เรายังมีความฝันให้แบบเดินตามทาง ใช่ใช่ เยอะเลยอีก10 ปีเราก็ไม่รู้นะว่าแบบมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่เราก็ ครับ เชื่อว่ายังไงเราก็ยังน่าจะยังได้แบบยังอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำสิ่งที่รักด้วยกัน ตอนนั้นอาจจะ ใช่ ค่อนข้างมีอายุแล้วก็ อาจจะมีอยู่บ้านเล่นเกมกันบ้าง อาจจะไม่ได้วิ่งหลายๆงานเหมือนปัจจุบัน ก็อาจจะแบบทำเท่าที่ไหวเท่าที่ร่างกายไหวแล้วก็เป็นห่วงพี่ชายไงแล้วก็จะแบ ครับ บ อยู่บ้านตั้งเตาหมูกระทะกินกันไปวันๆอะไรอย่างงี้ชิวๆอีก10 ปีตอนนั้น10 ปีพี่อายุเท่าไหร่ละ อุ้ยอีกนาน150 ปีนู่น อาจไม่ใช่คนหวานแต่รักฉัน ฟิน ใช่ไหม ไม่เจ็บฟินจนปวดหัว อยู่ก็ปวดหัว โอเคไหมพี่มิว แต่ก่อนจะจากกันไป เรามีอะไรนุ่มๆห่มอุ่นๆ ให้ทั้งสองคนนะคะเป็นที่ระลึกนะคะ เป็นผ้าห่มจากมาทีมค่ะ จริงเหรอ จริง อ่ะนุ่มไหมลองจับดู ยิ่งใหญ่มาก บอกเลยนี่คือขนเป็ดทั้งผืน ที่อุ่นมาก ลองอ้าปากสิ ทำไมอะ กินได้ไหม อุ้ยกินไม่ได้ เขาบอกว่านุ่ม เก็บไเป็นที่ระลึก เออ พี่มาที ให้ ม ของขวัญ สั่ง เล็กๆ ให้ น้อยๆนะคะจากมาทีมให้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณ นะ ให้ ค เก่ง รับ น้ำปิงเอาไปห่มเผื่อจะได้เป็นรักที่มั่นคงครับ นะคะอยากให้ทั้งสองคนฝากผลงานได้เลยเข้าสู่ช่วงสุดท้ายละฝาก ครั ผ บ ลงานได้เลยครับ ก็ปีนี้นะฮะมีอีกหลากหลายโปรเจกต์ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับบอกเลยว่าเซอร์ไพรส์มากๆ แล้วก็ที่สำคัญนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเข็มจิราสเปเชียล EP ฮะอันนี้ก็รับรองว่า ระมู
รับรองว่าได้ดูกันปีนี้แน่นอนครับผมฝากติดตามด้วยฮะ ฝากติดตาม Magic Lover ด้วยนะครับ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แต่เมื่อไหร่ไม่บอกนะจ๊ะแล้วก็ผลงานอื่นๆของเราในการแบบออกอีเวนต์หรือว่ามีกิจกรรมหรือว่าข่าวดีต่างๆนานาก็ฝากสนับสนุนกันทุกช่องทางได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากสนับสนุนผลงานของเข่งน้ำปิงที่ทำคู่กับพี่ๆมาทีมด้วยนะครับพี่ๆตั้งใจกันมากๆพวกเราก็ตั้งใจกันมากๆก็หวังว่าจะเห็นทั้งหมดเป็นการทำงานแบบจริงจังซีเรียสแล้วก็ไม่ติดตลกเหมือนตอนที่เราทอล์กตอนนี้นะครับ ก็ฝากฟังเพลงบ่อยๆได้เลย ใช่ โอเคค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเก่งน้ำปิงมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะ ขอบคุณครั คะ บ ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้ร่วมงานกันกับน้องๆเนาะสำหรับรายการเพลงมา EP หน้านะคะ อยากจะให้ใครนะคะ มาร่วมรายการกับเรา สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เพลงติดวีนมาแน่ คนว่าแต่รักฉันจะมั่นค มาร้องยังไงนะไม่ใช่เลยนะ อาจไม่ได้ติดวิน แค่อารมณ์ไม่มั่นคง ตามไปนะคะ ตามเพลงนี้ไปได้เลยนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบาย